ที่เนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยทำกันเองหมดเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นไถที่ถางป่ารกร้างอะไรครับทุกๆอย่างเนี่ยเกิดจากการร่วมมือกันของ7 คนครับเราก็อยากสร้างร้านที่ว่าเป็นสไตล์ของเราแรงบันดาลใจพี่คือจริงๆมันก็ไม่มีมันอยู่ที่สไตล์พวกเราคือมันคุยกันรู้เรื่องอ่ะพี่แล้วอีกอย่างพอเราคุยปุ๊บอยากได้แปลนแบบนี้พวกหนูจะเป็นคนคิดผู้ชายส่วนมากจะลงมือทำมันก็เลยเกิดเป็นแคมปิ้งบาร์ขึ้นมาค่ะพี่แต่จริงๆแล้วอ่ะคือเราก็คิดกันเล่นๆแค่ว่าแบบเปิดกันแค่7 วันพอเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีงานประจำกันหมดแต่ทีเนี้ยพอเราเปิดหลังจาก7 วันคือผลตอบรับมันก็ดีเกินคาดลูกค้าก็แบบทักมาว่าอยากให้เปิดอีกอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็เลยคิดกันว่างั้นเปิดเป็นแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ละกันเพราะว่าพวกเรามีงานประจำกันทุกคนแล้วถ้าทุกวันก็แบบไม่ไหวไฮไลท์ของที่นี่ก็น่าจะเป็นบรรยากาศกับอาหารนะคะพี่1ในบรรยากาศครับ2สำหรับผมนะครับสาวครับดึงดูดได้เยอะเลยครับนั่งมองเพลินเลย อาหารที่นี่ก็อย่างแบบลูกค้าสั่งเยอะๆเลยก็เป็นพวกเมนูยำแล้วก็เป็นหมูบรรลือโลกค่ะใช่แล้วก็ยำที่ร้านเราก็คือจะรสค่อนข้างจัดหน่อยลูกค้าเขาก็เลยแบบว่าสั่งกันเยอะเพราะว่าเขาบอกว่ามันแซ่บดีฝากติดตามร้านเราด้วยนะคะยังไงก็อาจจะมีอะไรใหม่มาเรื่อยๆก็ยังไงก็ลองติดตามเพจดูกันนะคะกดเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับจะมีสิ่งต่างๆใหม่ๆขึ้นมาให้น่าตื่นเต้นเรื่อยๆนะครับ